ขอแช่งมึงไอ้คนเนรคุณ เด็กคนนี้จะนำความตายมาสู่พระองค์นี่คือจุดกำเนิดของบุรุษผู้มีพลังมหาศาลและถูกลิขิตให้ปลิดชีวิตบิดาตนเอง เรื่องราวของโชคชะตาคำสาปและสงครามจะจบลงยังไงมีเรื่องราวน่าตื่นเต้นอะไรรออยู่บ้างเดี๋ยวมารับชมกันครับกับเรื่องราวตำนานของพระยาพานกำเนิดองค์พระปฐมเจดีย์ครับเมื่อประมาณ 2,000 ปีก่อนมีกษัตริย์พระองค์หนึ่งนามว่าพระยากงครองคู่อยู่กับพระนางสุมาลีธิดาผู้เลอโฉมจากเมืองเพชรบุรีทั้งคู่เนี่ยนะครับร่วมกันปกครองเมืองศรีวิชัยอย่างสงบสุขมาอย่างยาวนานจนกระทั่งพระนางสุมาลีตั้งครรภ์และให้กำเนิดลูกชายออกมาแต่ระหว่างการทำคลอดนั้นหน้าผากของทารกน้อยดันไปโดนขอบพานบาดจนเป็นแผลลึกส่วนพานทองที่โคตรจะแข็งนั้นก็ถึงกับบุบลงไปอย่างน่าประหลาดเมื่อพระยากงทราบเรื่องก็เกิดความกังวลใจเกี่ยวกับลูกชายมากเขาจึงรีบไปปรึกษากับโหนหลวงเมื่อโหนหลวงได้ตรวจดูดวงชะตาแล้วก็พบว่าพระโอรสนั้นเกิดมาพร้อมกับบุญญาธิการที่ใหญ่หลวงแต่ในอนาคตเขาจะกระทำปิตุฆาตพระองค์ต้องฆ่าเขาทิ้งเสียเดี๋ยวนี้มิฉะนั้นเด็กคนนี้จะนำความตายมาสู่พระองค์พระยากงที่ได้ฟังแบบนั้นก็เสียใจมากเลยนะครับแต่เขาก็ไม่อาจจะสังหารลูกของตัวเองได้พระยากงจึงสั่งให้เพชฌฆาตนำตัวลูกชายไปลอยแพปล่อยให้เขาไหลไปตามยถากรรมแทนฝ่ายพระนางสุมาลีแม้จะรักลูกมากแค่ไหนก็ตามนางก็ไม่อาจจะขัดคำสั่งของพระราชาได้พระนางจึงได้นำเอาแหวนนาคไปผูกไว้กับข้อมือของลูกชายกอดลาลูกเป็นครั้งสุดท้ายแล้วก็ปล่อยให้เพชฌฆาตนำลูกชายไปปล่อยลอยแพของเด็กน้อยเนี่ยนะครับลอยไปตามกระแสน้ำส่งเสียงร้องไห้ไปตลอดทางจนกระทั่งลอยมาถึงบ้านของยายหอมเศรษฐีคนหนึ่งที่ประกอบอาชีพเลี้ยงเป็ดมาตั้งแต่สาวๆจนขี้ของพวกเป็ดที่เธอเลี้ยงไว้เนี่ยนะครับสูงเป็นเนินจนถูกเรียกว่าโคกยายหอมซึ่งปัจจุบันบริเวณนั้นก็คือเนินพระในตำบลดอนยายหอมอำเภอเมืองนครปฐมนั่นเองเมื่อยายหอมได้ยินเสียงของเด็กน้อยร้องดังมาจากท่าน้ำเธอก็รีบไปดูเลยนะครับและก็ได้เห็นแพของเด็กทารกลอยมาติดอยู่ที่ท่าน้ำยายหอมจึงรีบสั่งให้คนงานเอาแพขึ้นมาทันทียายหอมรู้สึกรักและเอ็นดูเด็กชายผู้นี้ตั้งแต่แรกที่เห็นหน้าและเมื่อยายหอมได้เห็นแหวนนาคที่ข้อมือและรอยแผลที่หน้าผากยายหอมก็รู้ได้ทันทีว่าเด็กคนนี้จะต้องเป็นลูกของเจ้าเมืองที่มีดวงปิตุฆาตแน่ๆด้วยความสงสารเด็กน้อยยายหอมจึงรับเอาเด็กน้อยมาชุบเลี้ยงเป็นลูกบุญธรรมของตนเองพร้อมกับตั้งชื่อให้เขาว่าพานโดยเธอเนี่ยนะครับปิดบังเรื่องราวความเป็นมาเป็นไปของเด็กชายทั้งหมดไม่ให้ใครรู้เรื่องนี้เด็ดขาดจนกระทั่งนายพานเนี่ยเติบโตมาเป็นหนุ่มรูปงามนายพานก็ได้ขอลายายหอมเพื่อไปร่ำเรียนวิชาเวทมนต์คาถาต่างๆจากชีปะขาวที่เมืองราชบุรีจนกระทั่งมีอยู่วันหนึ่งช้างทรงในวังหลวงเกิดตกมันและก็ออกอาละวาดเหยียบคนตายไปหลายคนนายพานจึงขออาสาเข้าไปช่วยเหลือเขาเนี่ยนะครับเดินเข้าไปจับงาช้างที่ตกมันลงกับพื้นจนช้างตัวใหญ่เนี่ยเริ่มสงบนิ่งและยอมสยบให้กับนายพานไปอย่างง่ายดายทำเอาทุกคนเนี่ยตกตะลึงกันอย่างมากพากันโห่ร้องสรรเสริญถึงความเก่งกาจของนายพานรวมถึงพวกควานช้างเองก็ถึงกับต้องยกนิ้วให้ก่อนจะพากันไปเข้าเฝ้าและเล่าเรื่องราวของนายพานให้แก่เจ้าเมืองราชบุรีได้ฟังเจ้าเมืองเนี่ยนะครับจึงคิดว่านายพานผู้นี้จะต้องเป็นผู้มีบุญญาธิการมากถึงทำให้เขาสามารถสยบช้างได้เจ้าเมืองราชบุรีจึงรับสั่งให้เอานายพานเนี่ยเข้ามาทำงานรับใช้ในวังหลวงซึ่งนายพานก็ทำงานได้เป็นอย่างดีเลยนะครับเป็นที่พึงพอใจของเจ้าเมืองและข้าราชการทุกคน จนไม่นานนักเจ้าเมืองราชบุรีก็รับเอานายพานมาเป็นลูกบุญธรรมพร้อมกับแต่งตั้งให้เป็นพระยาพานมหาอุปราชที่จะได้ครองเมืองราชบุรีต่อไป
กระทั่งอยู่มาวันหนึ่งครับพระยาพานก็ได้รู้ว่าเมืองราชบุรีเป็นเมืองขึ้นของเมืองศรีวิชัยซึ่งจะต้องประกอบต้นเงินต้นทองนำไปถวายเป็นเครื่องบรรณาการทุกปีแต่ทว่าปีนี้เนี่ยฝนมันแล้งข้าวยากหมากแพงประชาชนก็เดือดร้อนอย่างหนักพระยาพานจึงหัวเสียมากเพราะเขาเห็นว่าเมืองราชบุรีเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องส่งเครื่องบรรณาการเหล่านี้ไปถวายเลยพระยาพานจึงอาสาว่าจะออกไปทำสงครามกับพระยากงเจ้าเมืองศรีวิชัยเพื่อกอบกู้เอกราชฝ่ายเจ้าเมืองราชบุรีที่เชื่อมั่นในฝีมือลูกชายตัวเองเขาก็ยอมตามนั้นและก็ช่วยเหลือลูกชายโดยการเตรียมไพร่พลในการทำศึกให้ส่วนพระยาพานก็ไปจ้างวานให้พราน3 หนุ่มผู้มีฝีมือให้พวกเขาไปหาช้างคู่บารมีให้กับตน3 พรานจึงรีบพากันออกเดินทางไปตามหาช้างหัวเสือช้างที่ดุร้ายมากๆในระแวกนี้ซึ่งพวกเขาเนี่ยนะครับรู้ว่าช้างหัวเสือนั้นมันมักจะมากินน้ำอยู่ที่คลองในเมืองศรีวิชัยเป็นประจำ3 พรานจึงไปตั้งค่ายพักแรมอยู่ที่คลองบางช้างเพื่อเตรียมจับช้างหัวเสือทำให้ในเวลาต่อมาเนี่ยนะครับบริเวณนั้นจึงถูกเรียกว่า3 พรานมาจนถึงปัจจุบันจนในที่สุดพราน3 หนุ่มก็ช่วยกันจับช้างหัวเสือได้สำเร็จฝึกฝนมันจนพร้อมสำหรับการทำยุทธหัตถีแล้วก็นำไปถวายให้เป็นช้างคู่บารมีของพระยาพานเมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วพระยาพานก็เริ่มเคลื่อนทัพมุ่งตรงสู่เมืองศรีวิชัยฝ่ายพระยากงแม้จะเริ่มแก่ชรามากแล้วก็ตามแต่เขาก็ขอออกมารบเพื่อกำราบเมืองราชบุรีด้วยตัวเองนะครับโดยหารู้ไม่ว่าเขากำลังจะไปรบกับลูกชายแท้ๆของตัวเองและในวันที่ออกศึกนั้นนะครับทุกคนมันก็ได้เกิดลางไม่ดีขึ้นมากมายระหว่างที่กองทัพเคลื่อนออกจากประตูผ่านไปยังต้นโพใหญ่ต้นหนึ่งเทวดาก็ได้บันดาลให้สายฟ้าเนี่ยฟาดลงมาที่ต้นโพทำให้ต้นโพขนาดใหญ่ยักษ์โค่นลงมาทับทหารจนตายไปหลายคนจนกลายมาเป็นที่มาของบ้านโพหักตั้งอยู่ในตำบลโพหักอำเภอบางแพแต่เหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะทำให้พระยากงหยุดทัพได้เขายังคงเดินทัพออกไปประจันหน้ากับพระยาพานอย่างสมศักดิ์ศรีโดยการทำยุทธหัตถีให้ฝีมือของแม่ทัพทั้งสองเป็นตัวตัดสินศึกในครั้งนี้พญาช้างตัวใหญ่2 ตัวเข้าประสานงากันจนเกิดเสียงดังสนั่นหวั่นไหวไปทั่วทั้งสนามรบจนสุดท้ายเนี่ยนะครับพญาพานก็สามารถเหวี่ยงง้าวไปฟันคอพระยากงจนหลุดออกจากบ่าได้และได้รับชัยชนะไปในที่สุดบริเวณนั้นจึงถูกเรียกว่าถนนขาดและกลายมาเป็นชื่อของตำบลถนนขาดอำเภอเมืองนครปฐมในปัจจุบันหลังจากสิ้นสุดสงครามแล้วเมืองศรีวิชัยและราชสมบัติทุกอย่างก็ตกเป็นของพระยาพานรวมไปถึงพระนางสุมาลีซึ่งขณะนั้นนะครับเธอก็มีอายุเพียงแค่30 กว่าเท่านั้นยังคงดูสาวและสวยกว่านางใดๆพญาพานจึงหวังว่าจะให้นางเนี่ยมาเป็นมเหสีแต่เทวดาก็ไม่อาจจะให้ลูกเอาแม่มาทำเมียได้พวกเทวดาจึงให้นางฟ้าแปลงกายมาเป็นแมววิรา2 แม่ลูกไปนอนให้นมขวางทางพระยาพานในขณะที่พระยาพานกำลังเดินเข้าตำหนักของพระนางสุมาลีพระยาพานก็ได้เห็นแมว2 แม่ลูกมาขวางทางเอาไว้และเขาก็เดินข้ามพวกมันไปทันใดนั้นแหละครับลูกแมวก็พูดเป็นภาษาคนออกมาว่าเขาเห็นเราเป็นแค่สัตว์เดรัจฉานเขาจึงข้ามพวกเราไปได้ง่ายๆฝ่ายแม่แมวก็ตอบกลับทันทีว่านับประสาอะไรกับเราที่เป็นสัตว์เดรัจฉานขนาดแม่ของเขาเองเขายังจะเอามาทำเมียเลยพระยาพานที่ได้ยินแบบนั้นก็คิดขึ้นมาในใจทันทีนะครับว่าเขาเองเนี่ยก็เป็นลูกกำพร้าไม่รู้ที่มาที่ไปของตัวเองหรือว่านางในห้องนี้จะเป็นแม่ของเขาจริงๆเมื่อพระยาพานเดินเข้าไปในตำหนักแล้วพระยาพานจึงหมอบกราบนางสุมาลีอย่างนอบน้อมฝ่ายพระนางสุมาลีที่เห็นกิริยาท่าทางของพระยาพานก็รู้สึกแปลกใจมากก่อนที่เธอจะสังเกตไปเห็นรอยแผลเป็นบนหน้าผากและก็เห็นแหวนนาคบนนิ้วก้อยของพระยาพานพระนางสุมาลีก็รู้ได้ทันทีว่านี่คือลูกของเธอแต่ฝ่ายพระยาพานนั้นก็ยังไม่แน่ใจนะครับเขาจึงลองอธิษฐานขึ้นมาว่า
หากผู้หญิงตรงหน้านี้เป็นแม่ของเขาจริงๆก็ขอให้มีน้ำนมไหลออกมาจากเต้านมของเธอด้วยเถิดแต่ถ้าหากไม่ใช่ก็ขอให้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเมื่อสิ้นสุดคำอธิษฐานจู่ๆเนี่ยนะครับก็มีน้ำนมสีขาวซึมออกมาจากเสื้อของพระนางสุมาลีอย่างน่าอัศจรรย์สองแม่ลูกเข้าสวมกอดกันด้วยความดีใจแต่พอพญาพานได้รู้ว่าตนเองเพิ่งได้สังหารพ่อแท้ๆของตัวเองไปเขาก็ไม่อาจจะยอมรับความจริงได้และก็รู้สึกโกรธยายหอมมากที่ไม่ยอมบอกอะไรเขาเลยด้วยความโมโหโทสะพระยาพานจึงหลงลืมบุญคุณสั่งให้ทหารนำเอาตัวยายหอมไปประหารชีวิตยายหอมเนี่ยนะครับถูกนำตัวมายังลานประหารเธอเสียใจมากที่พระยาพานตัดสินใจแบบนี้ด้วยความแค้นยายหอมจึงลุกขึ้นร่ายรำเพื่อเย้ยหยันพระราชาที่เนรคุณอย่างพระยาพานก่อนจะถูกเพชฌฆาตสังหารจนตายอยู่ตรงนั้นและพอนานวันเข้าเนี่ยนะครับพวกอีแร้งก็พากันบินลงมากัดกินร่างของยายหอมบริเวณลานประหารนี้เองจึงถูกเรียกว่าอีรำท่าแร้งซึ่งอยู่ภายในตำบลดอนยายหอมจังหวัดนครปฐมนั่นเองการกระทำของพระยาพานนั้นนะครับกลายเป็นที่ติฉินนินทาของชาวเมืองอย่างมากจนพวกชาวเมืองเนี่ยพากันเรียกให้เขาเป็นพระยาพานที่หมายถึงคนอันธพาลฆ่าพ่อและผู้มีพระคุณของตัวเองฝ่ายพระยาพานเองหลังจากสังหารยายหอมไปแล้วจิตใจของเขาก็เริ่มขุ่นมัวไม่มีความสุขเลยแม้แต่วันเดียวเกิดความสำนึกผิดในการกระทำอันชั่วช้าของตนเองพระยาพานจึงได้ประชุมกับเหล่าพระอรหันต์เพื่อจะหาหนทางไถ่บาปเหล่าพระอรหันต์จึงแนะนำว่าบาปบุญนั้นมันทดแทนกันไม่ได้เพียงแต่หลังจากนี้ควรให้พระยาพานประกอบแต่กรรมดีและก็สร้างพระเจดีย์สูงชั่วนกเขาบินเหินหรือสูงเท่ากับที่นกเขาจะสามารถบินถึงได้ซึ่งสถานที่ตั้งองค์ประชุมนั้นนะครับต่อมาก็ถูกเรียกว่าธรรมศาลาปัจจุบันนี้ก็คือวัดธรรมศาลาในตำบลธรรมศาลาจังหวัดนครปฐมพระยาพานเนี่ยนะครับได้เกณฑ์ไพร่พลจำนวนมากมาสร้างเจดีย์สูงถวายเป็นกุศลให้กับพ่อของตนเองโดยได้บรรจุพระเขี้ยวแก้วของพระพุทธเจ้าลงไปด้วยก่อนจะตั้งชื่อให้กับเจดีย์องค์นี้ว่าพระปฐมเจดีย์และไม่ไกลจากพระปฐมเจดีย์นั้นนะครับพระยาพานก็ได้สร้างเจดีย์ถวายให้กับยายหอมด้วยซึ่งมีชื่อว่าเจดีย์พระปฐนนับตั้งแต่นั้นมาล่ะครับพระเจดีย์ทั้งสองก็ตั้งตระหง่านอยู่คู่เมืองศรีวิชัยจนพระยาพานสิ้นพระชนชีพและก็ยังคงอยู่มาจนถึงทุกวันนี้นั่นเองครับผมและทั้งหมดนี้นะครับก็คือเรื่องราวของพระยากงกับพระยาพานกำเนิดองค์พระปฐมเจดีย์ที่ผมได้นำเอามาฝากทุกคนในวันนี้นะครับหากมีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดหรือตกหล่นตรงไหนไปเนี่ยผมและทีมงานต้องกราบขออภัยทุกคนด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงานด้วยนะครับหรือเพื่อนๆคนไหนอยากจะสนับสนุนมากกว่านี้ก็สามารถสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกแบบรายเดือนหรือจะส่งเป็นซุปเปอร์แตงเข้ามาเป็นกำลังใจให้กับพวกเราได้นะครับคลิปหน้าอยากจะฟังเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์เอาไว้ได้เลยนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย